บทนำรอยร้าวของมหาอำนาจมีคำกล่าวโบราณที่ว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวแต่สิ่งที่มักถูกลืมพูดถึงคือกรุงโรมก็ไม่ได้ล่มสลายในวันเดียวเช่นกันถ้าให้หลับตานึกถึงฉากจบของจักรวรรดิโรมันตะวันตกหลายคนคงนึกถึงภาพกองทัพคนเถื่อนพังทลายกำแพงเมืองถือคบเพลิงไล่เผาทำลายรูปปั้นหินอ่อนปล้นสะดมทรัพย์สินและทำลายอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุโรปทิ้งไปในพริบตาแต่ความจริงนั้นซับซ้อนและเจ็บปวดกว่านั้นมากการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตกไม่ใช่เหตุการณ์ฟ้าร้องฟ้าผ่าตูมเดียวจบแต่มันคือกระบวนการที่ยาวนานนับร้อยปีมันคือเรื่องราวของบ้านหลังใหญ่ที่ปลวกค่อยๆกัดกินโครงสร้างจากภายในจนเมื่อโดนพายุพัดมาแรงๆแค่ครั้งเดียวบ้านทั้งหลังก็พังคลืนลงมาองค์ที่1วิกฤตการณ์ศตวรรษที่3 The Third Century Crisis เพื่อจะเข้าใจจุดจบต้องถอยกลับไปมองรอยร้าวแรกนั่นคือช่วงเวลาที่เราเรียกว่าวิกฤตการณ์ศตวรรษที่3ก่อนหน้านี้โรมันเคยมีช่วงเวลาที่สงบสุขยาวนานที่เรียกว่าแพ็กโรมานาแต่พอเข้าสู่ช่วงปีคศ235ถึง284ความสงบสุขนั้นถูกฉีกกระจุยโรมันเข้าสู่ยุคอาณาธิปไตยทางการทหารใครคุมกองทัพได้คนนั้นก็ตั้งตัวเองเป็นจักรพรรดิในช่วงเวลาแค่50ปีโรมันมีจักรพรรดิที่ถูกสถาปนาและถูกลอบสังหารมากกว่า20คนเฉลี่ยแล้วจักรพรรดิองค์หนึ่งอยู่บนบัลลังก์ได้ไม่ถึง2หรือ3ปีความโกลาหลรุนแรงถึงขนาดที่กองกำลังพรีโทเรียนซึ่งมีหน้าที่คุ้มกันจักรพรรดิเคยเอาตำแหน่งจักรพรรดิมาเปิดประมูลขายให้กับคนที่ให้ราคาสูงสุดผลของการแทงข้างหลังไปมาคือรัฐบาลไม่มีเวลาบริหารประเทศงบประมาณทั้งหมดถูกเทไปที่กองทัพเพื่อรักษาอำนาจทางการเมืองนำไปสู่การขึ้นภาษีอย่างบ้าคลั่งเมื่อเก็บภาษีเป็นเหรียญเงินไม่ได้ตามเป้ารัฐบาลโรมันใช้วิธีการที่ฟังดูคุ้นๆในโลกยุคปัจจุบันนั่นคือการลดมูลค่าเงินเหรียญดินาริอุสที่เคยมีเนื้อเงินบริสุทธิ์เกือบ 100%ถูกรัฐบาลหลอมและผสมโลหะราคาถูกลงไปเรื่อยๆจนเหลือเนื้อเงินไม่ถึง 5%ผลที่ตามมาคือวิกฤตเงินเฟ้อขั้นรุนแรงข้าวของแพงหูฉี่ประชาชนและพ่อค้าสูญเสียความเชื่อมั่นในระบบเงินตราจนบางพื้นที่ต้องหันกลับไปใช้วิธีการเอาของมาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเศรษฐกิจโรมันพังทลายลงอย่างช้าๆจากการจัดการที่ผิดพลาดของชนชั้นนำประชาชนลากหญ้าหนีการจัดเก็บภาษีที่ขูดรีดด้วยการทิ้งเมืองไปพึ่งพาขุนนางเจ้าที่ดินตามชนบทยอมผูกมัดตนเองเป็นแรงงานติดที่ดินซึ่งนี่คือเมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโตไปเป็นระบบศักดินาในยุคกลางองค์ที่2รัฐที่ถูกแบ่งแยกและกองทัพที่ไม่ได้พักดีเมื่อบ้านมันหลังใหญ่เกินกว่าจะดูแลไหวจักรพรรดิไดโอคลีเชียนและต่อมาจักรพรรดิคอนสแตนตินพยายามแก้ปัญหาโดยการรวบเอาอำนาจและแบ่งการปกครองจักรวรรดิออกเป็น2ฝั่งคือโรมันตะวันตกมีศูนย์กลางที่โรมและย้ายไปราเวนนาในเวลาต่อมากับโรมันตะวันออกมีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงคอนสแตนติโนเปิลในระยะสั้นมันดูเหมือนจะแก้ปัญหาการปกครองได้แต่ในระยะยาวนี่คือการทิ้งให้ฝั่งตะวันตกต้องตายเดี่ยวเพราะความมั่งคั่งเส้นทางการค้าและทรัพยากรส่วนใหญ่ไปกระจุกตัวอยู่ที่ฝั่งตะวันออกหมดในขณะที่ฝั่งตะวันตกยากจนลงเรื่อยๆแต่กลับมีปัญหาพรมแดนที่กว้างขวางเกินไปต้องใช้ทหารจำนวนมหาศาลในการเฝ้าโดยที่ไม่มีเงินจ่ายค่าจ้างเมื่อไม่มีเงินค่าจ้างชาวโรมันด้วยกันเองรัฐบาลตะวันตกจึงหันไปใช้วิธีที่มักง่ายที่สุดคือจ้างคนเถื่อนหรือชาวเผ่าเยอรมันที่อยู่ตามชายแดนให้มาเป็นทหารรับจ้างทหารเหล่านี้เก่งกาจและดุดันแต่คำถามก็คือพวกเขาจะภักดีต่อรัฐที่ไม่เคยมองว่าเขาเป็นพลเมืองอย่างเต็มตัวไปได้อีกนานแค่ไหนองค์ที่3แรงบีบจากภายนอกและการมาของฮันส์ในขณะที่ภายในกำลังเปื่อยยุ่ยนอกพรมแดนโรมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ชนเผ่าเร่ร่อนจากเอเชียกลาง
ที่โหดเหี้ยมและรวดเร็วบนหลังม้านามว่าชาวฮันส์ได้ขยายอำนาจเข้ามาในยุโรปสร้างความหวาดกลัวและแรงกดดันมหาศาลให้กับชนเผ่าเยอรมันต่างๆอย่างวิสิกอธออสโตรกอธและแวนดัลชนเผ่าเหล่านี้ไม่ได้อยากสู้กับโรมในตอนแรกแต่พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหนีตายทะลักข้ามพรมแดนเข้ามาขอที่ลี้ภัยโรมันรับผู้อพยพวิสิกอธเข้ามาแต่ผู้ปกครองท้องถิ่นกับคอร์รัปชันกดขี่และรีดไถผู้ลี้ภัยบังคับให้พวกเขาขายลูกหลานเป็นทาสเพื่อแลกกับเนื้อหมาเน่าๆประทังชีวิตความอายุติธรรมนี้ทำให้วิสิกอธหมดความอดทนจับอาวุธขึ้นสู้ทำลายล้างกองทัพโรมันจนราบคาบในสมรภูมิแห่งเอเดรียนโนเปิลนำไปสู่จุดจบที่ไม่มีใครคาดคิดองค์ที่ 4 วันที่โรมถูกเหยียบย่ำจุดหักเหทางจิตวิทยาที่รุนแรงที่สุดที่เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 410 เมื่อกษัตริย์อาลาริกแห่งวิสิกอธนำทัพเข้าล้อมและปล้นกรุงโรมได้สำเร็จลองจินตนาการถึงเมืองหลวงที่ตั้งตระหง่านมานานกว่า800 ปีไม่เคยมีศัตรูหน้าไหนบุกทะลวงกำแพงเข้ามาได้แต่คราวนี้โรมถูกเผาและปล้นสะดมแม้โรมในตอนนั้นจะไม่ได้เป็นเมืองหลวงของทางการอีกต่อไปแต่มันคือหัวใจเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งโรจน์ข่าวการปล้นกรุงโรมส่งคลื่นความช็อกไปทั่วโลกยุคโบราณแม้แต่นักบุญเจอโรมยังเขียนบันทึกไว้ว่าเมื่อเมืองที่ยึดครองโลกทั้งใบถูกยึดครองเสียเองโลกก็ถึงข่าวสิ้นสุดโดมิโนตัวอื่นๆล้มตามมาไม่หยุดหย่อนเผ่าแวนดัลอพยพผ่านสเปนข้ามไปแอฟริกาเหนือสามารถยึดครองพื้นที่ที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญที่สุดของโรมันตะวันตกได้สำเร็จเมื่อขาดข้าวขาดรายได้จากแอฟริกาเหนือจักรวรรดิตะวันตกก็เหมือนคนป่วยหนักที่ถูกถอดสายน้ำเกลือและเมื่อแอตติลาดิฮันส์ผู้นำที่ได้ฉายาว่าแท้ของพระเจ้ายกทัพมาจ่อประชิดอิตาลีแม้โรมจะรอดมาได้ด้วยการเจรจาของสมเด็จพระสันตะปาปาลีโอที่ 1แต่อำนาจของรัฐบาลโรมันตะวันตกก็พังทลายจนไม่เหลือชิ้นดีแล้วบทสรุปคริสตศักราช 476 จุดจบที่เงียบงันในที่สุดวันที่ถูกจารึกว่าเป็นวันสิ้นสุดของจักรวรรดิโรมันตะวันตกก็มาถึงปีคริสตศักราช 476 ไม่มีการลบใหญ่โตไม่มีการเสียสละชีพเพื่อชาติสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโอโดอาเซอร์นายพลทหารรับจ้างชาวเยอรมันที่คุมกองทัพโรมันอยู่เดินเข้าไปปลดจักรพรรดิวัยยาวนามว่าโรมูลุสออกุสตุลุสลงจากบัลลังก์อย่างเงียบๆเขาไม่ได้ตั้งตัวเองเป็นจักรพรรดิองค์ใหม่แต่ส่งเครื่องหมายประจำตำแหน่งกลับไปให้จักรพรรดิฝั่งตะวันออกที่คอนสแตนติโนเปิลและประกาศว่าไม่จำเป็นต้องมีจักรพรรดิตะวันตกอีกต่อไปเขาจะปกครองอิตาลีเองในฐานะตัวแทนนี่คือการจบสิ้นอย่างเป็นทางการจักรวรรดิโรมันตะวันตกไม่ได้ตายในสนามรบแต่ตายเพราะสถาบันรัฐเสื่อมสภาพเกินกว่าจะคงอยู่ได้สังคมยังคงดำเนินต่อไปผู้คนยังคงไปโบสถ์ยังใช้กฎหมายโรมันแต่รัฐบาลกลางที่เคยคุมยุโรปทั้งทวีปไม่มีอยู่อีกแล้วบทเรียนจากการล่มสลายของโรมคืออะไรมันคือการเตือนสติว่าไม่มีมหาอำนาจใดที่แข็งแกร่งเกินกว่าจะล่มสลายได้เมื่อความมั่งคั่งกระจุกตัวอยู่กับกลุ่มคนเล็กๆเมื่อระบบการเมืองเต็มไปด้วยการแข่งแย่งคอร์รัปชันและเมื่อรัฐสูญเสียความสามารถในการดูแลคนของตนเองศัตรูจากภายนอกก็เป็นเพียงแค่คนส่งสารที่มาประกาศว่าระบบนี้มันเน่าเสียเกินกว่าจะไปต่อได้แล้วเท่านั้นเองคิดว่าปัญหาเงินเฟ้อและการเมืองที่วุ่นวายของโรมันคุ้นเคยมันคล้ายกับสิ่งที่เราเคยเห็นมาบ้างไหมลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ด้านล่างนี้เลยอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อร่วมกันดำดิ่งลงไปในเศษซากของประวัติศาสตร์ด้วยกันในซีรีส์การล่มสลายของอาณาจักรใน EP หน้ากับ A Posh 9